เมื่อเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นฝันร้ายของคนใช้รถไฟฟ้าอย่างกาแฟหกกระจายเต็มพื้นมันได้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาถ้าเป็นคุณล่ะครับคุณจะทำยังไงแต่บอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขบวนนี้มันเกินความคาดหมายไปไกลมากจนกลายเป็นไวรัลที่คนกดไลค์เป็นแสนและแชร์กันเป็นหมื่นครั้งครับเดี๋ยววันนี้พี่ไทยจะพาไปดูวินาทีต่อวินาทีครับเรื่องราวสุดประทับใจนี้ถูกเปิดเผยโดย DJ Fierce จาก Green Wave ครับพี่ไทยต้องขอชมจากใจเลยว่า DJ Fierce เขียนบรรยายได้เห็นภาพมากๆภาษาสวยและสนุกจนเราเหมือนเข้าไปนั่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยจริงๆและถ้าใครอยากติดตามเรื่องราวดีๆหรือแง่คิดที่อบอุ่นหิวใจแบบนี้อีกสามารถเข้าไปกดติดตามเพจ DJ Fierce Link Corner กันได้นะครับพี่ไทยบอกเลยว่ามีเรื่องราวที่อ่านแล้วยิ้มได้อีกเยอะแยะมากมายจริงๆครับเหตุการณ์คือมีคนหนึ่งเสียบแก้วกาแฟที่ปิดฝาดีแล้วไว้ข้างกระเป๋าแต่กระเป๋าดันล้มกาแฟหกกระจายเจ้าตัวหัวหมุนหาตัวช่วยแล้วที่มากอบกู้สถานการณ์คือสาวๆรอบจุดเกิดเหตุทุกคนพร้อมใจกันควักทิชชู่ออกมาทั้งแบบห่อแบบม้วนราวกับเป็นอาวุธลับส่วนตัวก้มหน้าก้มตาช่วยกันซับกาแฟที่พื้นกันอุตลุดเหมือนแย่งกันชิงโชคด่วนคล้ายๆนาคโปรยเหรียญตอนบวชแล้วหันไปอีกทีคือทุกคน on the floor แล้วเราย่อไม่ทันนะแกพอรถไฟเบรกทีกาแฟมันแยกสายวิ่งกระจายไหลออกไปอีกทิศพวกเธอเหล่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษก็เคลื่อนตัววิ่งไปดักรุมซับกาแฟที่วิ่งยาวเป็นแนวกันอย่างว่องไวซับไปซับมากอบทิชชู่ได้กองเละๆสีน้ำตาลก้อนโตอยู่นะยังไงต่อดีและแล้วเหตุการณ์จราจรก็ฟินาเล่รวบตึงเมื่อจังหวะนั้นสุภาพสตรีนางหนึ่งล้วงมือหายเข้าไปในกระเป๋าตัวเองแล้วฉีกควักถุงพลาสติกออกมาสะบัดพรึบส่งยื่นให้เจ้าของกาแฟรวบขยะซีลลงถุงเก็บงานกรึบปิดจบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยบนนี่สินะนักฆ่ามืออาชีพสวยสังหารชัดๆขณะที่ผู้ชายรอบๆมองกันตาปริบน่าจะไม่มีทิชชู่กันสักคนวันไหนเสียใจร้องไห้อยากได้กำลังใจหาจากไหนไม่รู้แต่ถ้าอยากได้ทิชชู่ให้ไปหาสตรีไทยนะคะหญิงไทยสายซับพอร์ตเหรออ๋อไม่ใช่ซับน้ำต่างหากคือทุกวันนี้ที่ผู้หญิงถือนี่ไม่ใช่แค่กระเป๋าสะพายแต่โปรดเรียกว่าถุงอย่างชีพ แน่นอนครับว่าพอเรื่องนี้กลายเป็นไวรัลก็มีคอมเมนต์บางส่วนตั้งข้อสังเกตขึ้นมาครับว่าเอ๊ะปกติบนรถไฟฟ้าเขาห้ามนำเครื่องดื่มขึ้นมาไม่ใช่หรอเรื่องนี้พี่ไทยต้องขออธิบายเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันแบบนี้ครับจริงๆแล้วกฎระเบียบที่เป็นมาตรฐานสากลเกือบจะทั่วโลกเลยก็คือเขาห้ามดื่มและห้ามรับประทานอาหารในขบวนรถครับแต่ไม่ได้ห้ามเราพกพาเข้ามาลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราห้ามพกพาเข้ามาเลยเนี่ยใครที่เพิ่งซื้อกาแฟมาหรือไปเดินห้างซื้ออาหารจะกลับบ้านก็เท่ากับว่าเขาหมดสิทธิ์ขึ้นรถไฟฟ้าไปเลยสิซึ่งมันก็คงไม่ make sense ถูกไหมครับกฎข้อนี้จริงๆเขามีไว้เพื่อรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบส่วนรวมเป็นหลักครับแต่ในขณะเดียวกันผู้โดยสารอย่างเราก็ต้องมีวินัยและให้เกียรติสถานที่ด้วยครับคือต้องปิดฝาภาชนะให้มิดชิดและดูแลของตัวเองให้ดีที่สุดแต่อย่างในเหตุการณ์นี้ครับถึงแม้จะระมัดระวังและทำตามกฎทุกอย่างแล้วแต่มันก็ยังมีคำว่าเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นได้เสมอและพี่ไทยเชื่อเหลือเกินครับว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองแน่ๆจริงไหมครับแต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกาแฟที่หกครับแต่มันคือการที่เราได้เห็นว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นความรับผิดชอบต่อส่วนรวมและการยื่นมือเข้าหากันของคนในขบวนนี่แหละที่พิสูจน์ให้เห็นว่ากฎระเบียบมันสามารถเดินไปพร้อมกับน้ำใจได้อย่างสวยงามเสมอครับอีกประเด็นที่น่ารักมากคือเรื่องทิชชู่ครับ DJ Fierce บอกว่าผู้ชายรอบๆได้แต่มองตาปริบๆเพราะไม่มีใครพกทิชชู่เลยเรื่องนี้พี่ไทยยอมรับตรงๆครับว่าเมื่อก่อนไม่เข้าใจนะว่าคุณผู้หญิงเขาจะใส่อะไรนักหนาในกระเป๋าใบโตๆปกติผู้ชายอย่างเรามีแค่มือถือกระเป๋าตังค์หูฟังคือจบครับแต่เชื่อไหมครับเมื่อไหร่ที่เราต้องการอะไรกระทันหันในกระเป๋าคุณผู้หญิงจะมีให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกไม้จิ้มฟันคัตเตอร์พาวเวอร์แบงค์ปากกาหรือแม้กระทั่งที่ตัดเล็บมันคือกระเป๋าโดเรมอนของจริงครับและเหตุการณ์นี้มันพิสูจน์แล้วว่าของที่ดูเหมือนจะเยอะมันกลับกลายเป็นถุงยังชีพที่ช่วยกู้สถานการณ์วิกฤตได้จริงๆครับทีนี้เราลองมาดูฝั่งคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันบ้างครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับไวรัลนี้พี่ไทยสรุปมาให้เป็น5กลุ่มใหญ่ๆที่น่าสนใจมากครับกลุ่มแรกทึ่งในความเตรียมพร้อมต่างชาติหลายคนตกใจมากครับที่คนไทยโดยเฉพาะผู้หญิงพกทิชชู่กันเป็นเรื่องปกติเขาคอมเมนต์กันว่าฉันแทบไม่อยากเชื่อสายตา
พวกเธอควักทิชชู่ออกมาในวินาทีที่เกิดเรื่องเหมือนถูกฝึกมาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะหรือบางคนก็บอกว่าที่ประเทศฉันถ้าไม่มีพนักงานทำความสะอาดกาแฟขบวนนั้นจะกลายเป็นคราบถาวรไปเลยซึ่งมุมมองของช่องเราคือมันสะท้อนถึงความละเอียดอ่อนของคนไทยนะครับที่มักจะเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอกลุ่มที่ 2 การเปรียบเทียบเชิงสังคมชาวต่างชาติในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กหรือปารีสเขาคอมเมนต์แบบสะท้อนใจครับว่าถ้าเป็นบ้านเกิดฉันทุกคนจะรีบยกเท้าหนีและทำหน้าบูดบึ้งใส่เจ้าของกาแฟแต่ที่ไทยพวกเขาขยับเข้าไปหาเพื่อช่วยนี่คือความต่างของระดับจิตใจพี่ไทยฟังแล้วรู้สึกภูมิใจนะครับเพราะนี่คือเสน่ห์ที่บางทีเราเห็นบ่อยๆจนเผลอมองข้ามไปแต่ในสายตาคนนอกมันคือความงดงามทางวัฒนธรรมจริงๆครับกลุ่มที่ 3 ประทับใจในทีมเวิร์กกลุ่มนี้ทึ่งในความไหลลื่นครับเขาบอกว่าดูสิพวกเขาไม่ได้มองหน้ากันด้วยซ้ำแต่คนหนึ่งซับคนหนึ่งดักอีกคนส่งถุงพลาสติกปิดจ็อบนี่มันการทำงานเป็นทีมระดับโปรชัดๆเลยตรงนี้พี่ไทยเห็นด้วยเลยครับว่าน้ำใจคนไทยมันมาพร้อมกับสัญชาตญาณการช่วยเหลือที่ไม่ต้องรอคำสั่งกลุ่มที่ 4 กลุ่มขำขันและพ่อบ้านใจกล้ากลุ่มนี้เน้นฮาครับคอมเมนต์ว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่บ่นเมียอีกแล้วเวลาเธอยัดทิชชู่3ห่อลงในกระเป๋าเพราะสักวันเธออาจจะได้เป็นฮีโร่แบบสาวไทยเหล่านี้พี่ไทยคิดว่าประโยคนี้หนุ่มไทยหลายคนก็น่าจะคิดเหมือนกันนะครับจากนี้กระเป๋าใบใหญ่ของแฟนจะไม่ใช่ภาระแต่คือคลังสมบัติสำรองของพวกเราครับกลุ่มที่ 5 กลุ่มถกเถียงเรื่องกฎระเบียบมีบางคนที่สงสัยเรื่องการเอาน้ำขึ้นรถไฟฟ้าครับแต่ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าตอนแรกฉันเกือบจะตำหนิที่เขาเอากาแฟขึ้นไปแต่พอเห็นวิธีที่คนไทยช่วยกันจัดการปัญหาฉันลืมเรื่องกฎไปเลยเพราะความมีน้ำใจมันชนะทุกอย่างจริงๆซึ่งเป็นบทสรุปที่ดีมากครับว่ากฎมีไว้ปฏิบัติแต่ความมีน้ำใจมีไว้ขับเคลื่อนสังคมสุดท้ายแล้วไม่ว่าชาวต่างชาติจะมองเรื่องนี้ยังไงแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันอย่างเอกฉันท์ก็คือประเทศไทยคือเมืองแห่งรอยยิ้มและการแบ่งปันครับเรื่องราวเล็กๆบนรถไฟฟ้าขบวนนี้สำหรับพี่ไทยคิดว่ามันไม่ได้แค่การทำความสะอาดพื้นรถไฟฟ้านะครับแต่มันคือการช่วยทำความสะอาดใจให้กับคนที่ได้เห็นคลิปนี้จากทั่วโลกทำให้เรารู้ว่าท่ามกลางโลกที่แสนวุ่นวายใบนี้เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเสมอไปจริงอยู่ที่ฝรั่งบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเรื่องแค่นี้ถึงกลายเป็นข่าวใหญ่แต่สำหรับพี่ไทยมันคือเครื่องเตือนใจครับว่าความห่วงใยกันแบบไม่ต้องร้องขอมันมีค่าแค่ไหนในสังคมปัจจุบันลองนึกภาพตามดูสิครับคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยแต่กลับพุ่งเข้าไปช่วยกันในวินาทีนั้นเชื่อไหมครับว่าทุกครั้งที่ได้เห็นภาพแบบนี้ทำให้พี่ไทยรู้สึกมีพลังขึ้นมาทันทีเพราะมันพิสูจน์ว่าโลกใบเดิมของเรายังน่าอยู่เพราะพวกเราดูแลกันเองนี่แหละครับพี่ไทยเชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะเคยตกอยู่ในเหตุการณ์คล้ายๆกันครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเข้าไปช่วยหรือเป็นผู้ประสบภัยซะเองขอแอบแชร์ประสบการณ์ของพี่ไทยเองสักนิดครับวันนั้นเดินอยู่ในห้างเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเข็นตะกร้าเหล็กเดินมาจู่ๆกระเป๋าสะพายที่เขาวางไว้ข้างบนก็ร่วงลงพื้นดังตุบเท่านั้นแหละครับของในกระเป๋ากลิ้งกระจายไปคนละทิศคนละทางเลยจังหวะนั้นพี่ไทยและคนที่อยู่ใกล้ๆหันไปมองตามเสียงนั้นแล้วรีบวิ่งเข้าไปช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือทันทีลองคิดดูสิครับถ้าเราเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนั้นเองเราคงจะลนละลานจนทำอะไรไม่ถูกแถมของสำคัญบางอย่างอาจจะกลิ้งเข้าไปในซอกหลืบจนเราไม่ทันมองเลยก็ได้ใช่ไหมครับแต่น้ำใจจากคนแปลกหน้านี่แหละครับที่เข้ามาเติมเต็มฟีลลิ่งตอนนั้นมันน่าจะเป็นความตื้นตันใจทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้ไม่ได้ใจร้ายกับเราเกินไปและสังคมไทยของเรายังคงอบอุ่นเสมอน้ำใจเล็กๆแบบนี้แหละครับคือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงที่ต่อให้มีเงินมหาศาลก็ซื้อไม่ได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยเจอเหตุการณ์น้ำใจหล่นทับแบบนี้บ้างหรือเปล่าหรือเคยเป็นฮีโร่จำเป็นไปช่วยใครในสังคมมาบ้างหรือเปล่ามาเล่าสู่กันฟังให้หัวใจฟูในคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนสาวๆคนไหนที่มีของแปลกๆในถุงยังชีพหรือกระเป๋าถือของตัวเองก็มาแชร์กันได้นะครับพี่ไทยรออ่านอยู่ครับและเพื่อเป็นการแสดงพลังบวกให้ทั่วโลกเห็นว่าน้ำใจไทยคือสิ่งที่งดงามที่สุดใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกภูมิใจหรือประทับใจในน้ำใจของคนแปลกหน้าพี่ไทยอยากชวนทุกคนพิมพ์คำว่าคนไทยใจดีลงในคอมเมนต์หน่อยครับให้พลังงานดีๆนี้กระจายไปทั่วพื้นที่โซเชียลของเราแล้วจะฟังเรื่องราวนี้แล้วคุณรู้สึกคิดถึงใครหรืออยากให้ใครได้รับพลังบวกแบบนี้บ้างอย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ไปให้เขานะครับเพื่อบอกว่าโลกนี้ยังมีเรื่องราวดีๆซ่อนอยู่อีกมากมาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ไทยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับไทยสปาร์คเพราะความจึ้งของคนไทยสปาร์คใจคนได้ทั้งโลก สวัสดีครับ